ก่อนอื่นขอกล่าวอนุญาตกล่าวความปรารภเล็กน้อยก็ผมมีความเคารพนับถือท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพรหมลีท่านเป็นพระมหาเถระที่นำดวงประเทศสู่การวิปัสสนานี้ท่านเป็นคนพรหมจรรย์และเป็นศิษย์เดียวกันกับท่านอาจารย์มหาเถระอาสภามหาเถระได้คุ้นเคยและนับถือเหมือนพี่เหมือนน้องกันเมื่อท่านมีงานผมก็ได้เสียสละมารับใช้เพราะในประเทศไทยเห็นองค์เดียวที่นำดวงประทีปคือการปฏิบัติวิปัสสนานี้ก็จะได้ให้กำลังใจและส่งเสริมท่านในการที่ท่านทำงานผมจึงได้รับใช้ท่านถึงแม้ว่าจะมีพรรษามากแต่ก็ไม่ถือเพราะว่าเราเห็นแก่พระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งผู้ทำงานอันเป็นหลักถูกต้องตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อที่ว่าเดเมภิกขเวธุรานิดูก่อนภิกษุทั้งหลายธุระในพุทธศาสนานี้มีสองอย่างคือคันธธุระและวิปัสสนาธุระเนี่ยเป็นธุระของพุทธศาสนาท่านทำงานธุระนี้เรารักพระพุทธศาสนาจึงยอมรับใช้ถึงแม้จะมีการงานอะไรก็ต้องเสียสละเพราะงานสำคัญในพุทธศาสนาจึงเสียสละทำงานทุกอย่างอันนี้ขอกล่าวความในใจที่ได้มาไม่ได้หวังอะไรทุกอย่างเพื่อส่งเสริมพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งมนุษย์เราเนี่ยเกิดมามีสามชั้นบุถุชนชั้นกัลยาณชนชั้นอริยชนบุรุษชนนั้นหนาแน่นเป็นด้วยกิเลสเป็นกิเลสของคนเนี่ยเขาท้อใจสอนจนกระทั่งจนพระองค์จะไม่สอนแล้วต่อว่าท่านกัลยาณชนคือดีเป็นผู้ดีมีเน้นดีชั้นดีเป็นพระที่ชั้นดีอะไรพวกนี้พวกท่านครูบาอาจารย์เป็นคนชั้นกัลยาณชนอริยชนนะผู้ไกลจากกิเลสทิ้งกิเลสไปทีละน้อยละน้อยแล้วนะท่านก็เป็นผู้ขัดเกลากิเลสมาแล้วเป็นผู้ไกลละเป็นผู้ไกลจนท่านจะเป็นพระอริยเจ้าผู้ไกลจากกิเลสการปฏิบัติพัฒนาการเจริญวิปัสสนาเป็นในแนวสติปัฏฐานสี่เป็นการขัดเกลาพัฒนาจิตเพื่อความบริสุทธิ์ประการที่สองความเศร้าความโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ที่เราได้เป็นคนเป็นฆราวาสเป็นพระเป็นครูบาอาจารย์ถูกดูถูกดูหมิ่นจากลูกศิษย์จากฆราวาสจากอะไรเนี่ยมีความ
มีความเศร้าใจแต่ผู้ปฏิบัตินั้นต่อไปความเศร้าใจจะไม่อาฆาตจะทิ้งจะสบายจะมีความสงบจะลดละเลิกไม่อาฆาตและต่อไปก็จะต้านทานเสียซึ่งความเศร้าความโศกอันนั้นอันจะพึงมันเกิดขึ้นแก่ในปัจจุบันและอนาคตและประการที่สามคือความทุกข์ทางกายก็ดีอันเกิดจากโรคเป็นนั่นเป็นนี่โรคมาเกิดจากอุตุเกิดจากอาหารเกิดจากจิตเกิดจากกรรมอะไรต่างๆมันต้องเกิดขึ้นในมนุษย์ก็จะอดทนได้และกละได้แม้แต่ทุกทางกายจะปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราปฏิบัติธรรมจะปลงได้ไม่เป็นอย่างนั้นเองมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ปลงได้โลกอันนั้นก็จะหอมหายไปและทางใจลาภยศสรรเสริญสุขนินทาทุกข์มาอยู่ก็เกิดขึ้นก็จะมีความเศร้าก็จะพ้นไปจากความเศร้าทุกข์อันนั้นก็จะหมดไปแล้วก็ประการที่คือการอย่างนี้จะคือการที่จะเข้าถึงความจริงของชีวิตคืออริยมรรคอริยผลเราจะรู้ว่ารูปนามคืออะไรเมื่อมีรูปนามแล้วก็มีอะไรคุมรูปนามคือมีอนิจจังมีทุกขังมีอนัตตาพระไตรลักษณ์คุมอยู่ด้วยจากนั้นไปก็ตัวมรรคและตัวผลสิ่งที่มนุษย์รู้ได้ยากคือมรรคผลนิพพานรู้ได้ยากถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้ว่าอริยมรรคคืออะไรอริยผลคืออะไรมันต้องรู้จักรูปนามถึงรูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมนี้มีคุมด้วยพระไตรลักษณ์รูปธรรมนามธรรมนี้ไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์อนิจจังแล้วมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกขังอนัตตามันไม่ใช่ของเราบังคับมันไม่ได้เนี่ยเรารู้ตามความเป็นจริงนี้และประการที่ห้าคือความพ้นทุกข์คือเนี่ยจุดหมายปลายทางของความพ้นทุกข์นั่นคือพระนิพพานจิตนี้มันเล่ร่อนในภพน้อยภพใหญ่สติจะต้องกำหนดจิตานุปัสสนาสติปัฏฐานถ้าหากว่าไม่มีสติกำกับแล้วจิตนี้จะเล่ร่อนจิตย่อมนำไปจิตนั้นไปเกิดในนรกไปเกิดสวรรค์ไปเกิดพรหมเกิดในแต่สติต้องกดสกัดอารมณ์อะไรที่เกิดขึ้นสติต้องกำหนดแล้วจิตนั้นก็จะเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานฉะนั้นก็ดีการที่เราปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อกำจัดเหตุที่ตัวตัณหากำหนดตัวกิเลสนั้นให้มันอ่อนไปเมื่ออ่อนแล้วจิตนี้ก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์เหมือนลูกศรขาธนูมันอ่อนก็ตกอยู่ในแรงฉะนั้นก็ดีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อจะไม่ให้ตัวตัณหาเข้มแข็งมีกำลังให้ตัวตัณหานี้คือกิเลสน้อยลงสัพเพสังขาราอนัตติละตสัญญาว่าจะอยู่ที่ไหนมันไม่แน่นอนอยู่ที่ไหนเป็นทุกข์
อยู่ที่ไหนไม่ใช่อันนี้แล้วก็จะถึงจุดแห่งทุกข์มีจุดหมายปลายทางของมนุษย์ทั้งหลายที่คือจะต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานรวมความแล้วพุทธประสงค์ของพระองค์เพื่อความบริสุทธิ์สองเพื่อกำจัดความเศร้าโศกสามเพื่อกำจัดความทุกข์กายทุกข์ใจสี่เพื่อบรรลุธรรมและห้าเพื่อนิพพานเอาทฤษฎีสติปัฏฐานทั้งสี่นี้เป็นหลักการปฏิบัติเพราะสติปัฏฐานทั้งสี่นี้เป็นหัวใจแห่งพระไตรปิฎกเราจะต้องเรียนคันธทุระวิปัสสนาทุระคันธทุระเราเรียนมาแล้วส่วนวิปัสสนาทุระนั้นคือเราการปฏิบัติเราจะเรียนโดยอันดับคือจะต้องเรียนนักธรรมตรีโทเอกแล้วเรียนพระสูตรพระวินัยพระพิธรรมจุลตรีจุลโทจุลเอกมหาตรีมหาโทมาเองเราไม่ต้องเรียนอันนี้เรียนโดยอันดับเราต้องเรียนโดยสันโดษการเรียนโดยสันโดษคือเราเรียนเอาเฉพาะแต่วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานนั่นเองอันนี้เป็นใจความแห่งพุทธศาสนาใจความแห่งพระไตรปิฎกอยู่ที่ตรงนี้สติปัฏฐานเป็นว่าที่ตั้งของสติเรียกว่าสติปัฏฐานเอามาตั้งที่กายที่เวทนาที่จิตที่ธรรมเอาสติตัวนี้มาตั้งที่กายมาตั้งที่เวทนามาตั้งอยู่ที่จิตมาตั้งอยู่ที่ธรรมกายนั้นจะต้องมีการกราบแล้วก็มาเดินขวาเงี้ยหนอซ้ายเงี้ยหนอแล้วก็มานั่งกำหนดลมหายใจอนาปาเนี่ยในวิสุทธิมรรคมีทั้ง8แต่ในหลักการปฏิบัติมี3คือนับลมติดตามลมไปดูลมที่ถูกต้องนับลมเรียกว่าขณะไหนติดตามลมอนุพันธนาไหนไปดูลมที่ถูกต้องแล้วสัมพุทธนาไหนไปดูลมที่ถูกต้องลมเข้ามันพองและลมออกมันยุบนี่เรียกว่าสัมพุทธนาแล้วก็เวทนามันมี3ทุกขเวทนาสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาทุกขเวทนามันปวดสุขเวทนามันสบายเฉยๆเป็นอุเบกขาเวทนาอารมณ์นั้นเหมือนน้ำจิตเหมือนเรือสติเหมือนกัปตันถ้าไปกำหนดตัวจิตประสบกับอารมณ์สติต้องกำหนดคิดหนอธรรมนั้นได้แต่ขันธ์5กับนิวรณ์5เป็นธรรมขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นธรรมลงมี2คือมีรูปกับนามรูปคงเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามรวมแล้วรูปคงเป็นนามเป็นมีรูปกับนามพองเป็นรูปยุบเป็นรูปตัวถ้าเขาไปรูปเป็นนามเนี่ยรูปธรรมนามธรรมขันธ์5นิวรณ์5นิวรณ์เป็นธรรมตัวกามฉันท์พยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะวิจิกิจฉาชอบใจไม่ชอบใจง่วงฟุ้งสงสัยชอบหนอไม่ชอบหนอง่วงหนอฟุ้งหนอสงสัยสงสัยหนอแล้วก็มาอยู่กับพองหนอนี่เป็นธรรมแล้วก็ไปมากายเวทนาจิตธรรมไปมาแล้วก็มันจะเกิดอารมณ์ของวิปัสสนานะแปลว่าที่ตั้งของเกิดความรู้แจ้งจะรู้แจ้งว่าในตัวของเรานี้เราจะได้รู้ว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าให้รู้ในตัวของก่อนเมื่อรู้ในตัวแล้วโลกทั้งหมดเป็นทุกข์นะในตัวของเรานี่ไม่แน่นอนโลกทั้งหมดไม่แน่นอนในตัวของเราเนี่ยไม่ใช่ของเราโลกทั้งหลายไม่ใช่ของทุกสิ่งอย่างไม่เป็นของเรา
ไม่เป็นของใครทั้งหมดในโลกนี้เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงบอกว่าเป็นอนัตตาอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องเอาสติมันต้องอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ธรรมและจะรู้แจ้งซึ่งสามอย่างเมื่อรู้แจ้งสามอย่างนี้แล้วก็จะวิ่งเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์คือนิพพานการเข้ามรรคเข้าถึงมรรคอริยมรรคอริยผลเข้าสามทางทางที่หนึ่งเรียกว่าอันนี้นิจจมรรคเข้าในทางนิจจังเอาปณิจจมรรคเข้าในทางทุกขังสุญญตามรรคเข้าในทางนั้นนี่การเข้าสู่พระนิพพานเข้าในสามทางเพราะฉะนั้นจะต้องเอาสติมันต้องที่กายที่เวทนาที่ธรรมเมื่อเข้าไปอยู่ในสี่อย่างนี้มันจะเกิดอารมณ์ของวิปัสสนาเกิดขึ้นมามันอยู่เลยแจ้งสามอย่างรู้แจ้งอย่างว่าอันนี้มิจฉามรรครู้อนิจจังรู้ทุกขังรู้อนัตตาบางคนเข้าสู่พระนิพพานเข้าในทางอนิจจังแล้วบางคนก็เข้าทางมีทุกข์เข้าในทางทุกข์บางคนเข้ารู้อนัตตาเข้าในทางอนัตตาความดับทุกข์เนี่ยมันอยู่สามทางด้วยกันเมื่อรู้แจ้งสามอย่างนี้แล้วก็จะวิ่งเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์คือนิพพานมหาสติปัฏฐานสูตรนี้เมื่อรู้วิธีกรรมวิธีที่เข้าอย่างนี้แล้วเราจะมีอานิสงส์เป็นประการใดเราจะได้มีสี่อย่างคือหนึ่งเวลาเมื่อตายไม่หลงตายมีสติสองเวลาตายไปแล้วในชาตินี้ที่ท่านได้เจริญวิปัสสนาอบายทั้งสี่ไม่ได้ไปต้องไปปีชาวฟ้าไปเกิดเถิดสวรรค์เมืองนรกไม่ได้ไปแต่เมืองสวรรค์ถึงแม้ว่าจะมา3 วัน 7 วันหรือว่ามาปฏิบัติอย่างนี้เอาเนี่ยเป็นมหากุศลจิตเตสังฆริเถทุกขติปฏิหารจิตเตอสังฆริเถสุขติปฏิหารนะเป็นความจริงถ้าตายเศร้าหมองนรกแน่นอนเราต้องทำจิตใจให้ผ่องแผ้วสัมผัสปัจจิปทานไปแน่นอนสวรรค์นี่ตัวหัวโยต่อในกันตายทุกคนจะต้องตายจะไปมองข้ามไปทุกคนจะต้องให้รู้ว่ากันนี้จะไปสวรรค์หรือนิพพานเพราะจิตให้ผ่องใสต้องสัมผัสกับสติปัฏฐานสิเป็นคนที่สองสุคติข้อที่สามคือในอุปนิสัยท่านมาปฏิบัติทุกภพทุกชาติจะไม่ลบเลือนจะต้องติดไปทุกภพทุกชาติดวงใจที่สัมผัสกับสติปัฏฐานสิไม่ได้บรรลุในชาตินี้ในชาติต่อไปเป็นคนที่ปัญญาทึบที่สุดเรียนมาได้เรื่องก็ขอสึกกับพุทธเจ้าว่าอย่าเพิ่งสึกพระพุทธองค์ญาณของพระพุทธเจ้าน่ะย้อนหาที่สุดไม่ได้สิ่งที่หาที่สุดมาได้คือมีอยู่คือญาณของพระพุทธเจ้าสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะมีญาณพระพุทธเจ้ามีสัตวโลกจักรวาลอากาศธาตุที่ไม่มีที่สิ้นสุดงานของพระพุทธเจ้านะพระองค์จะเทศนาธรรมดูว่าเขามีอุปนิสัยมาจากไหนพระพุทธองค์ก็ดูพระพุทธองค์ย้อนดูญาณพระพุทธเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเดียนนาที 4,000 กับเขายังมีงานอยู่และปกติสาวกเนี่ย100 กับจนถึง 1,000 กับอันนี้ปกติสาวกอาสิติมหาสาวก1 อสงฆ์
100,000 กับย้อนลงจะรู้แต่อาคาสาวกทั้งสองนี้ก็มี1อสงไขยก็100,000 กับอาคาสาวกส่วนปัจเจกเนี่ย2อสงไขยก็100,000 กับคือคนที่ไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนานะมันจะเกิดตายคือเกิดตายคือเกิดไม่รู้ที่ละไม่รู้ที่ละไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยสัตวโลกที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมตายแล้วเกิดตายเกิดเรียกว่าสัตวโลกไม่มีที่สิ้นสุดจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดนะในโลกนี้จักรวาลหมื่นจักรวาลแสนจักรวาลอากาศธาตุมีที่สุดเพื่อที่ว่างเปล่าอันนี้พอแค่นี้ละเด็กที่จะยกมาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เพราะว่าบุญอันนี้จะติดตามไปทุกภพชาติหรือว่าอุปนิสัยจะไม่ได้การรู้นี้ในชาติต่อไปพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่อไปข้อ4ก็ว่าจะมี2อย่างคือจะได้ประกาศนียบัตร2 ใบคืออนาคาในชาตินี้หมดภพชาติในชาตินี้กับอนาคาจะไม่มาเกิดในขันธ์ก็จะได้มาเกิดสวรรค์จากสวรรค์ก็ลงมาแล้วก็พระพุทธเจ้าสีอันนี้ไม่ตายเกิดมาได้ฟังธรรมหลุดไปเพราะฉะนั้นเรามหาสติปัฏฐานสูตรหลักสูตรคือ7 ปีถ้าว่าต้องการไปที่เขาใหญ่ไม่ต้องลงมาอะไรนะไป7 ปีอยู่ในเขาใหญ่แน่นอนพบหมดพบชัดนี่เป็นสถานเป็นเขาใหญ่ที่เจ้าคุณอาจารย์เป็นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของโลกเขาใหญ่เป็นวิทยาลัยของโลกเราต้องการพ้นทุกข์ไปหมดการบรรยายภาคปริยัติในแนวปฏิบัติก็เห็นว่าพอสมควรกับเวลาจึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ที่สุดแห่งการบรรยายภาคปฏิบัตินี้ขออานุภาพแห่งบุญนี้และขออธิษฐานบุญบารมีของท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้สะสมอบรมมาจงเป็นภาวะปัจจัยให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอดีตชาตินี้หรือในชาติต่อไปแล้วในปัจจุบันนี้ในการปฏิบัติขอให้ท่านให้พ้นจากทุกข์พ้นจากภัยพ้นจากโรคทั้งหลายและมีความสุขให้รสพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดทุกที่วาลาติการเทอญ